เดี๋ยวแค่หมูเขามาซื้อใหม่เขาห่อใบตองเอา30ก็แล้วกันเนาะอยากห่อใบตองเหรออยากห่อใบตองเหรอใส่ก็ได้อะไรก็ได้ครับผมอันนี้เขาสั่งราคานี้ ครับผม โอ้ยน่ารักเนาะโอ้ร้านป้ามอนหมูยอแหนมอะไรนะคะแหนมพิมเทียงหมูยอเนาะ ส่งตอนเช้านะคะ เจ้า ส่งไหมคะเอาไปขายค่ะ เขาเรียกแคปไฟล์ แคปไฟล์ แต่อันนั้นไม่รู้เรียกอะไร พี่อย่างคะ นั่นแหละไม่ได้ไหวเป็น แคปควายเหมือนกันอุ้ยไม่ค่อยเห็นเลยมันเป็นหนังควายเลย แล้วมันก็เป็นหนังควายทอดนี่แหละเหมือนกันตรงกันแล้วหันไส้อั่วด้านหลังก็หันแล้วมันแบบว่าตัวเดียววันค่ะใครก็จริงว่าร้านไหนเนี่ยร้านนึงนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณป้าอย่างคะป้าชอบเอื้องเลยนะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะเพื่อนคุณป้ากำลังหั่นไส้อั่วในร้อนอยู่ค่ะเจ้าโอ้คุณป้าชอบเรื่องขายแคบหมูตัวเนื้อของเพื่อนเจ้าจ้ะ35 บาทคือเยอะมากเนาะ มีไปแถมให้ด้วยไง อุ้ยป้าเจาะเอื้องจะได้ไปออกรายการค่ะมีความค่ะป้าทำขายไส้อั่วยังไงคะทีละ40 กว่าปีเลยค่ะเป็นรุ่นหลานโอ้นี่หลานย่านะคะโอ้ อันนี้รุ่นลูก รุ่นลูกอันนี้รุ่นหลานอ๋ออยู่ที่ เอ๊ะคะ หั่นเลยเจ้าเราเอาทุกร้านเลยค่ะ แค่หมูแล้วค่ะแค่หมูกับ เดี๋ยวแค่หมูเขามาซื้อใหม่เนาะ จิ้มได้เลยค่ะ จิ้มได้งั้นเขาต้องจิ้มแล้วเจ้าคุณ จิ้ม เพื่อ ได้ น เลยค่ะน้ำพริกหนุ่มกับชิมได้ไส้อั่วกับชิมได้ โอ้ยนี่นะคะเพื่อนแต่ว่าจะจิ้มแค่ผงก่อนเด้อ อันนี้ไส้อั่วให้จิ้มค่ะอันนี้จิ้มได้เลยค่ะอันนี้ให้ชิมนะ บอกว่าสวัสดีนะคะเพื่อนๆขอ หมูนี่ก็ชิมได้ แค่หมูนั้นล้ำมากจิ้นใหญ่มากจิ้นหลวงมากเลยนะคะ เส้นหน่อย โอ้ยได้ทำ มีแหนมทอดด้วยนะคะ แหนมทอดไส้อั่วมะขามปลาจริงๆนะคะจริงนิดนึงนะคะ ชิมไปเลยไปเลย ขอบคุณเจ้าเอาขอนี้พอละเจ้าเนาะ เอาไปหมด เชียงใหม่นะคะถุงมาตั้งเจ้าถุงมาตั้งนี่นะคะ
นะคะ1ข้อ10 บาทจ้าเนี่ยขายได้3 ล้านแล้ว ไปตรงนี้ต่อ ข้างในไปไหมเอ้ามาเลยค่ะมาเขาวต้มโบราณอันเนี้ยแหละ เอา เย็นหน่อยนะบอกให้อุ่นเอา เย็นเจี๊ยบเลยก่อน มาเจ็บเนี่ยคือมาได้อุ่นก็จะ เอามาเลยหนูจะกินมา น้ำข้าวต้มโบราณบอกให้มีใส่น้ำ เอาหนูเนี้ยเอามา2ใช่ไหม 2 ข้าวต้มโบราณ2ค่ะเอาพี่ดูก่อน ร้อนอีกน้อย แม่คะหนูกินนมวัวชาจาจา อะไรนะอะไรนะไปนั่งเล่นเลยนัทยาเบล ต้มโบราณค่ะ เอา สาวนี่ได้เปล่า ได้เอาหวานไหมไม่หวานน้อยเหรอ หวานน้อยจ้า ได้ยังสู้ๆนะ เอาหวานน้อยใช่ไหม ใช่จ้ะตอนนั้นแหละพอแล้ว เอาได้เหรอ